จากจินตนาการในหนังไซไฟสู่การเป็นเพื่อนร่วมงานผู้ช่วยสร้างสรรค์งานและในบางกรณี AI ยังอาจเป็นผู้กำหนดอนาคตของเราได้อีกด้วย AI ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีแต่มันคือกระจกสะท้อนความเป็นมนุษย์ว่าเราต้องการจะเลือกใช้มันเพื่อสร้างโลกของเราแบบไหนกันค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight High Tech รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกและเข้าใจโลกของเทคโนโลยีเพื่อที่เราจะได้รู้ทันโลกอนาคตมากขึ้นค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยเส้นทางของหนึ่งในเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลกอย่างแท้จริงนั่นก็คือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ค่ะจากความคิดเล็กๆในห้องประชุมเมื่อเกือบ70 ปีก่อนจนถึงวันที่ AI กลายเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อสร้างสรรค์และบางครั้งคู่แข่งของเราค่ะเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี 1956 ที่งานประชุม Dartmouth Conference ที่มหาวิทยาลัย Dartmouth ในสหรัฐอเมริกาและเป็นจุดกำเนิดอย่างเป็นทางการของ AI ซึ่งในงานนี้เองนักวิทยาศาสตร์อย่างจอห์นแมคคาร์ธีได้บัญญัติคำว่า Artificial Intelligence ขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะก่อนหน้านั้นผู้คนยังใช้คำอื่นๆ เช่น Cybernetics หรือ Automata Theoryแต่จอห์นแมคคาร์ธีต้องการคำที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของมันคือการสร้างเครื่องจักรที่ฉลาดโดยมีคำถามหลักเป็นแกนกลางว่าเครื่องจักรจะสามารถคิดได้เหมือนมนุษย์หรือไม่ในห้องประชุมนั้นเองพวกเขาได้ตั้งคำถามที่ล้ำสมัยถึงอนาคตซึ่งกลายมาเป็นรากฐานของ AI ในทุกวันนี้ตัวอย่างคำถามที่ว่าคอมพิวเตอร์จะเข้าใจภาษามนุษย์ได้อย่างไรเครื่องจักรจะเรียนรู้ได้เหมือนเด็กคนหนึ่งหรือไม่และความคิดสร้างสรรค์มันเกิดจากกระบวนการอะไรในยุคนั้นแน่นอนว่าหลายคนยังไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่เท่าห้องถึงห้องจะสามารถคิดได้เองจริงหรือแต่ถึงอย่างนั้นแนวคิดนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในเวลาต่อมาค่ะจากนั้นยุคแรกของ AI เป็นเพียง rule based AI ที่ทำงานตามกฎเกณฑ์ที่มนุษย์กำหนดไว้ล่วงหน้าด้วยคำสั่งที่มีคำบังคับคือคำว่าถ้ากับเช่นนั้นหรือ if กับ thenระบบจะประมวลผลและตอบสนองตามกฎที่ถูกเขียนขึ้นเท่านั้นจึงไม่สามารถเรียนรู้หรือปรับตัวจากข้อมูลใหม่ได้ด้วยตัวเองยกตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดคือ Deep Blue ของ IBM ที่สามารถเอาชนะแชมป์หมากรุกโลกแกรี่แกสปารอฟได้ในปี 1997 และด้วยชัยชนะครั้งนั้นจึงเป็นสัญลักษณ์ว่า AI เริ่มก้าวขีดจำกัดของมนุษย์ในบางด้านโดยเฉพาะในด้านการประมวลผลเชิงตรรกะค่ะแต่ AI ไม่ได้หยุดอยู่แค่เกมหมากรุกค่ะเพราะมันยังคงพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดจากยุคของกฎเกณฑ์ตายตัว AI ก็เริ่มมีพัฒนาการครั้งสำคัญเมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ 1980 จนถึง 1990 แนวคิด Machine Learning ก็ถือกำเนิดขึ้นค่ะและนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะคอมพิวเตอร์ไม่ได้ถูกสั่งการให้ทำทีละขั้นตอนเหมือนหุ่นยนต์อีกต่อไปแต่เริ่มเรียนรู้จากข้อมูลและพัฒนาความสามารถได้ด้วยตัวเองค่ะแต่แล้วในช่วงปี 2010 การมาถึงของ Deep Learning ก็ทำให้ AI ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ราวกับมีสมองมนุษย์อยู่ในคอมพิวเตอร์ความสามารถของมันก้าวข้ามขีดจำกัดแบบเดิมๆด้วยความสามารถจำแนกภาพได้ดีกว่าแพทย์จดจำเสียงแปลภาษาและเข้าใจภาษามนุษย์ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี่จึงเป็นยุคที่ AI เริ่มมีสติปัญญาที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงแม้จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดอย่างมากแต่ก็ยังเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของ AI มาเหมือนกันค่ะนั่นก็คือช่วง AI Winter หรือฤดูหนาวของ AI ในช่วงปี 1974 นักวิจัยเริ่มติดขัดเพราะเทคโนโลยีในยุคนั้นยังตามไอเดียมนุษย์ไม่ทันและ AI ทำงานได้ดีไม่เท่าที่คาดความหวังถึงความสำเร็จจึงลดลงและเงินทุนที่จะพัฒนาก็ค่อยๆลดลงและผู้สนับสนุนก็หายตามไปด้วยทำให้วงการ AI ถึงกับซบเซาลงไปพักใหญ่แต่แล้วอะไรที่ทำให้ AI กลับมาสู่เกมท้าทายความฉลาดขึ้นอีกครั้งคำตอบคือการบรรจบกันของ3ปัจจัยหลักสำคัญนั่นคือ Big Data การเติบโตของอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียทำให้มีข้อมูลจำนวนมหาศาลซึ่งเป็นเหมือนอาหารชั้นดีให้ AI ได้เรียนรู้และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆพลังของการประมวลผลด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และ GPU ที่ก้าวหน้าทำให้ประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่าและอัลกอริทึมที่ฉลาดขึ้นนักวิจัยคิดค้นวิธีการใหม่ๆในการสอน AI ให้เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและซับซ้อนมากขึ้นอีกด้วยนี่คือปัจจัยทั้ง3อย่างที่ทำให้ AI ก้าวพ้นจากขีดจำกัดเดิมๆและกลายเป็นเทคโนโลยีที่สามารถใช้งานได้จริงในโลกธุรกิจเพื่อสร้างรายได้และดึงดูดการลงทุนได้จำนวนมหาศาล
นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเรายังไม่เข้าสู่ AI Winter อีกครั้งในยุคนี้และต่อมามีผู้ถามถึงจอห์น แมคคาร์ธีผู้ให้กำเนิดคำนี้มาตอบคำถามอีกครั้งและจอห์น แมคคาร์ธีในครั้งนี้เขาให้คำจำกัดความของ AI ว่าอย่างไรจากคำตอบในบทความตอนหนึ่งของเขาจอห์น แมคคาร์ธีได้ให้คำตอบของคำว่า AI คือวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมของการสร้างเครื่องจักรที่ฉลาดโดยเขามองว่า AI ไม่จำเป็นต้องเรียนแบบมนุษย์เสมอไปแต่คือความสามารถในการใช้การคำนวณเพื่อบรรลุเป้าหมายถึงแม้จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดแต่เขาก็ยังเชื่อว่าเรายังไม่ถึงจุดที่ AI ฉลาดเท่ามนุษย์เพราะยังไม่เข้าใจในกลไกบางอย่างเช่นสามัญสำนึกหรือความเข้าใจในภาษาธรรมชาติของมนุษย์อย่างถ่องแท้หากลองสังเกตดูค่ะในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้แทบแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรคือฝีมือมนุษย์หรือความสามารถ AI เพราะมันเข้ามามีบทบาทอยู่ในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆที่ค่ะเพราะแท้จริงแล้ว AI ยังฝังตัวอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างแนบเนียนมานานอย่างเช่น Netflix YouTube และ TikTok ที่แนะนำคอนเทนต์ตรงใจกล้องมือถือที่ใช้ AI ปรับสีผิวและโทนแสงให้สวยขึ้นและไปจนถึงรถยนต์ไร้คนขับที่ส่งคุณถึงจุดหมายได้หรือหุ่นยนต์ในสายการผลิตที่ผลิตได้มากกว่าและนานกว่าแรงงานมนุษย์และล่าสุดกับ Generative AI อย่าง ChatGPT, Midjourney และ Sora ที่สร้างข้อความวิดีโอและภาพใหม่ๆได้ราวกับศิลปินซึ่งความสามารถในการสร้างสรรค์นี้เองที่กำลังสร้างผลกระทบต่ออาชีพมากมายแต่ถึงจะมีปัญหาโลกก็ไม่อาจหยุดการพัฒนา AI ต่อไปได้เนื่องจากประโยชน์ของมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะมองข้ามค่ะแต่ถึงอย่างไรก็ตามความฉลาดของ AI ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นส่วนตัว privacy ของข้อมูลที่เราให้ไปหรือปัญหาเรื่องอคติซึ่งเกิดจากการที่ AI ตัดสินใจผิดพลาดเพราะเรียนรู้จากข้อมูลที่ไม่ตรงตามจริงนอกจากนี้อาชีพบางอย่างกำลังถูก AI เข้ามาแทนที่และที่น่ากังวลที่สุดคือการที่ AI สามารถสร้าง Deepfake และข่าวปลอมที่เหมือนจริงจนแยกไม่ออกได้ด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลและองค์กรระดับโลกจึงต้องรีบวางกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้งานเช่น EU AI ACT หรือพระราชบัญญัติปัญญาประดิษฐ์ของสหภาพยุโรปคือกรอบกฎหมายแรกของโลกที่ครอบคลุมเกี่ยวกับการกำกับดูแลปัญญาประดิษฐ์เพื่อให้ AI เติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างแท้จริงเพราะ AI กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกวงการและทุกด้านอย่างแท้จริงค่ะด้านการแพทย์ AI ช่วยวิเคราะห์เอ็กซเรย์และสแกนสมองตรวจหามะเร็งได้เร็วกว่าแพทย์หลายเท่าด้านการศึกษาให้ AI ครูสอนพิเศษส่วนตัวปรับวิธีสอนตามความสามารถของนักเรียนแต่ละคนด้านธุรกิจใช้ AI วิเคราะห์ Big Data เพื่อทำนายตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคและส่วนด้านวิทยาศาสตร์อวกาศให้ AI วิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ช่วยค้นหาดาวเคราะห์ใหม่ในจักรวาลแล้วในอนาคตคุณผู้ชมคิดว่า AI จะพัฒนาไปได้ไกลถึงเพียงไหนคะทางด้านนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในอีกไม่นานนี้เราจะสร้าง AGI หรือ Artificial General Intelligence ที่มีความฉลาดเทียบเท่ากับมนุษย์ในทุกด้านและหากไปถึงขั้น ASI หรือ Artificial Super Intelligence เมื่อนั้นมนุษย์อาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดบนโลกอีกต่อไปดังนั้นคำถามสำคัญก็คือเราจะทำให้ AI กลายเป็นผู้ช่วยสร้างอนาคตที่ดีกว่าหรือผู้กำหนดอนาคตแทนเราจากจินตนาการในหนังไซไฟสู่การเป็นเพื่อนร่วมงานผู้ช่วยสร้างสรรค์งานและในบางกรณี AI ยังอาจเป็นผู้กำหนดอนาคตของเราได้อีกด้วย AI ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีแต่มันคือกระจกสะท้อนความเป็นมนุษย์ว่าเราต้องการจะเลือกใช้มันเพื่อสร้างโลกของเราแบบไหนกันค่ะถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิปเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่อง InnoWorld ค่ะหรือสามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง YouTube Facebook TikTok เพียงพิมพ์คำค้นหาคำว่า InnoWorld ค่ะและอีกหนึ่งช่องทาง www.innoworld.biz ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ